ถ้างั้นต้องลองอ่านข่าวดูเลย ได้ค่ะไปเริ่มจากข่าวนี้เลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะตอนนี้พายุหิมะกำลังถล่มเลยทีเดียวแล้วก็ตกหนักมากนะคะก็พี่พลอยเชอร์มานค่ะพี่นักข่าวก็ทราบว่าตอนนี้พี่พลอยได้ไปทำงานนะคะอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะนี่จากภาพก็คือไปถ่ายแฟชั่นนั่นเองนะคะอยู่ที่เมืองเซนไดซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วนะคะซึ่งบริเวณเมืองเซนไดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบพายุหิมะมากเลยทีเดียวหิมะเนี่ยหนาถึง35 เซนเลยนะคะเห็นจากในภาพนะคะก็ประมาณไม้บรรทัดกว่าๆเลยอะค่ะหนามากนะคะแล้วก็หลายคนเป็นห่วงค่ะว่าพี่พลอยจะเป็นยังไงบ้างมีความสุขกับหิมะเนี่ยก็เรียกว่าสวยค่ะพี่ไม่ว่าสภาวะไหนพี่พลอยก็สวยนะคะแล้วก็หลายคนเป็นห่วงค่ะว่าจะกลับมาได้ไหมอะไรยังไงตอนแรกเนี่ยมีกำหนดการกลับวันนี้นะคะในช่วงเย็นๆแต่ว่าเนื่องจากข่าวอัปเดตล่าสุดเลยก็คือเที่ยวบินมีการแคนเซิลเพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ยังอยู่ที่เมืองเซนไดค่ะอยู่กับทั้งพี่ใหญ่อมาตย์แล้วก็พี่คริสหอวังด้วยคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะกลับมาพร้อมกันอีกทีนึงเดี๋ยวต้องรอดูว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงค่ะนั่นแหละฮะแต่เดี๋ยวรอกลับมาก่อนคงจะมาเล่าให้ฟังใช่